โรคแอนแทรกโรคติดต่อร้ายแรงพบได้ทั่วโลกแต่เร็วๆนี้มีข่าวการระบาดในประเทศเพื่อนบ้านของไทยจึงทำให้มีคนสนใจมากขึ้นหลายคนสงสัยคืออะไรติดต่อได้อย่างไรถ้าเป็นแล้วจะมีอาการอะไรบ้างรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าและเราจะป้องกันได้หรือไม่โรคแอนแทรกชาวบ้านเรียกอีกอย่างว่าโรคกาลีโรคนี้มีมาแต่โบราณเป็นโรคติดต่ออันตรายจากเชื้อแบคทีเรียบาซิลัสแอนทาซิสซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกรูปร่างเป็นเส้นยาวรีมักพบในดินเกิดขึ้นได้ในสัตว์กินหญ้าแทบทุกชนิดอาทิช้างเก้งกวางหรือสัตว์เลี้ยงเช่นโคกระบือแพะแกะตุกรสุนัขแมวที่สำคัญกว่านั้นเชื้อแอนแทรกสามารถติดต่อมาสู่คนได้คนเราสามารถติดโรคแอนแทรกได้เมื่อสปอร์ของแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายและได้รับการกระตุ้นจนเกิดการแบ่งตัวและกระจายไปส่วนต่างๆของร่างกายแบคทีเรียจะผลิตสารพิษและทำให้เกิดอาการที่รุนแรงสปอร์สามารถเข้าร่างกายทั้งทางการหายใจการโดนบาดหรือมีแผลที่ผิวหนังดื่มน้ำหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนโดยเฉพาะนมที่ไม่ผ่านการพาสเจอร์ไลซ์หรืออาหารสุกๆดิบๆนอกจากนี้ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็มีความเสี่ยงสูงแอนแทรกแบ่งเป็น4ชนิดซึ่งมีอาการและอาการแสดงแตกต่างกันเนื่องจากสปอร์ของแบคทีเรียสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางจึงสามารถแบ่งได้ดังนี้แอนแทรกในทางเดินหายใจมักเกิดจากที่สูดดมเชื้อแบคทีเรียเข้าไปมักพบในคนที่สัมผัสผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่มีการปนเปื้อนเช่นในอุตสาหกรรมที่มีการตัดขนสัตว์หรือแปรรูปขนสัตว์ให้เป็นเสื้อผ้ามีรายงานในคนที่ตีกรองขนสัตว์มักมีอาการไข้หนาวสั่นอึดอัดแน่นหน้าอกหอบเหนื่อยไอปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนสับสนมึนหัวปวดหัวเหงื่อออกมากจนชุ่มอ่อนเพลียมากและปวดเมื่อยตามตัวแอนแทรกที่ผิวหนังมักเกิดจากการปนเปื้อนที่ผิวหนังที่รอยตัดหรือแผลถลอกมีตุ่มหนองซึ่งมักจะคันรอบแผลจะมีอาการบวมมากต่อมามักพบแผลลึกที่มีศูนย์กลางเป็นสีดำและระยะนี้มักจะไม่คันส่วนมากแผลมักพบที่บริเวณหน้าคอแขนหรือมือเพราะมักเป็นส่วนที่สัมผัสนอกลมผ้าแอนแทรกในทางเดินอาหารมักเกิดจากการกินอาหารสุกๆดิบๆหรือน้ำนมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างเหมาะสมโดยเฉพาะในประเทศที่อาจไม่ได้มีการฉีดวัคซีนต้านแอนแทรกในปศุสัตว์อย่างสม่ำเสมอหรือไม่ได้รับการตรวจก่อนทำการชำแหละเนื้อมาขายหรือบริโภคผู้ติดเชื้อมักมีอาการไข้หนาวสั่นเจ็บคอเวลากลืนเสียงแหบคอบวมต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอโตคลื่นไส้อาเจียนบางครั้งอาจมีอาเจียนเป็นเลือดได้หน้าแดงตาแดงปวดท้องปวดศีรษะถ่ายเหลวบางครั้งอาจถ่ายเป็นเลือดท้องบวมอาจมีหมดสติเป็นลมได้แอนแทรกจากการฉีดยาเข้าเส้นพบได้น้อยแต่มีรายงานในยุโรปในผู้ติดยาเสพติดแบบฉีดเข้าเส้นเช่นเฮโรอีนอาจมีไข้หนาวสั่นที่ผิวหนังบริเวณที่ฉีดมักพบเป็นกลุ่มฝีหนองขนาดเล็กหรือผิวที่บวมขึ้นมาต่อมาค่อยมีแผลตรงกลางสีดำที่ไม่เจ็บแต่บวมรอบแผลถ้าฉีดลึกอาจมีฝีหนองขนาดใหญ่ใต้ชั้นผิวหนังได้แม้อาการจะคล้ายกลุ่มแอนแทรกที่ผิวหนังแต่อาจจะทำให้เกิดการกระจายได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากเชื้อเข้ากระแสเลือดโรคแอนแทรกเกิดขึ้นในสัตว์มักพบว่ามีไข้สูงไม่กินหญ้ามีเลือดปนน้ำลายไหลออกมาหายใจลำบากกล้ามเนื้อกระตุกชักแล้วตายในที่สุดบางตัวอาจมีอาการบวมน้ำถ่ายอุจจาระเป็นเลือดเมื่อสัตว์ตายจะพบว่ามีเลือดออกจากทางปากจมูกทวารหนักอวัยวะเพศเป็นเลือดสีดำไม่แข็งตัวจากสัตว์ที่ตายมีลักษณะนิ่มและเน่าเร็วซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสัตว์ที่ตายด้วยโรคนี้สำหรับแอนแทรกในคนจะมีไข้ขึ้นไส้อาเจียนปวดท้องรุนแรงมีแผลคล้ายบุหรี่จี้หายใจขัดหายใจลำบากหากมีอาการรุนแรงมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง80%สำหรับการป้องกันโรคแอนแทรกมีหลักการง่ายๆดังต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการสัมผัสโคกระบือแพะแกะเป็นต้น 2. ล้างมือชำระล้างร่างกายหากสัมผัสสัตว์ 3. เลือกบริโภคเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองอาหารปลอดภัย 4. หากพบสัตว์ป่วยตายผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที 5. หากมีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์
การรักษาด้วยยาปฏิชีวนะได้แก่เพนิซิลลินด็อกซีไซคลินหรือกลุ่มพิโนโลนนอกจากนี้ยังมียาที่ต้านพิษที่สร้างจากเชื้อและเป็นยาปฏิชีวนะด้วยคือคลินดาไมซินลิเนโซลิดบางรายอาจต้องใช้ยาปฏิชีวนะหลายขนาดหากมีอาการรุนแรงเช่นถ้าติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองต้องใช้ยาอย่างน้อย3ตัวโมโนโคลนอลแอนติบอดีและอิมมูโนโกบูลินที่จำเพาะกับเชื้อที่มีการนำมาใช้ด้วยผู้ป่วยบางรายแม้ว่าจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วแต่พิษจากเชื้ออาจยังมีผลรุนแรงที่ต้องนอนในหอผู้ป่วยวิกฤตหรือต้องใส่ท่อช่วยหายใจแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่มีรายงานการพบผู้ป่วยโรคแอนแทกในไทยมาตั้งแต่ปี 2544 แต่ยังปรากฏข่าวที่เกี่ยวข้องกับโรคอันตรายนี้อยู่โดยเฉพาะบริเวณใกล้ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นการป้องกันในเรื่องสุขอนามัยเบื้องต้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรละเลยเพื่อไม่ให้โรคร้ายแรงนี้มาระบาดในประเทศของเรามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ